ครับวันนี้จะมาทำคลิปซ่อมรถจี๊ปหน่อยพอดีว่าขับไปแล้วเนี่ยมันมีเสียงเหมือนของล้อนะติ๊ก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 ของล้อหน้าก็คิดว่าน่าจะเป็นไม่ลูกปืนล้อหน้าก็กระบะล้อกลางเดี๋ยวต้องถอดล้อมาก่อนมันยังแน่นอยู่นี่ครับตัวนี้แหละแรงกำลังเสียงโอ้โหต้องถอดคาลิปเปอร์เบรกออกมาก่อนครับเดี๋ยวต้องคลิปออกมาก่อนนะครับโอ้โหไม่มีสารน้ำมันหล่อลื่นเลยสนิมทั้งนั้นได้มาแล้วครับของคราว Made in USAคือจริงๆเวลาขันล้อเนี่ยมันไม่ต้องใช้บล็อกลมเลยครับใช้เครื่องมือที่ติดรถอ่ะขันให้แน่นพอตึงมือก็พอเพราะว่าตามสเปคอ่ะมันแค่150 ปอนด์ถามว่าถ้าเราใช้บล็อกลมอัดซะแน่นเนี่ยแล้วถ้าเกิดยางไปรั่วกลางทางหรือในป่าจะเอาบล็อกลมจากไหนมาถอดล้อครับเสร็จแล้วครับเปลี่ยนกระบะล้อข้างคลิปเชอร์กีไม่ยากเหนื่อยหน่อย